สวัสดีครับวิชาการสร้าง Mixed Reality หรือ MR บทการเก็บการเคลื่อนไหวด้วย Motion Capture Motion Capture Room ด้วยปกติแล้วนะครับเรื่องของการเก็บ Motion Capture นั้นนะครับหรือว่าการเก็บการเคลื่อนไหวของตัวคนหรือว่าเราจะเอาการเคลื่อนไหวนั้นนะครับมาใช้กับตัว Animation นะครับเราก็จะเก็บในห้องนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะมีราคาสูงมากๆนะครับหลายล้านบาทนะครับซึ่งโดยปกติแล้วก็คือจะต้องมีเรื่องของการที่เราจะต้องใส่ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับมีชุดมีกล้องนะครับที่จับรอบตัวนะครับเพื่อที่จะบันทึกการเคลื่อนไหวนะครับรายละเอียดต่างๆของผู้ที่เป็นต้นแบบการเคลื่อนไหวนั้นนะครับซึ่งตัวการเคลื่อนไหวนะครับจะถูกเก็บมาในรูปแบบของตัวเวกเตอร์ต่างๆนะครับซึ่งจะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งมีสมรรถนะสูงในการประมวลผลด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่านะครับในโดยแท้จริงแล้วนะครับเรื่องของการทำสตาร์ทอัพหรือว่าการใช้งานนะครับโดยทั่วไปนั้นนะครับเนื่องจากราคามันสูงมากนะครับเราจึงต้องมาอัดแอปนะครับปรับใช้เครื่องมือนะครับในการที่เราจะทำการแคปเจอร์ในการเคลื่อนไหวต่างๆของผู้ที่เป็นแบบนะครับในราคาที่ต่ำลงมานะครับตรงเรื่องนี้นะครับบทนี้ก็จึงเกิดขึ้นนะครับเราก็จะใช้เรื่องของการทำงาน motion capture อย่างง่ายนะครับซึ่งมันก็จะมีราคาที่ต้นทุนนะครับในการใช้งานที่ต่ำนะครับมีความสามารถสูงนะครับก็คือค่อนข้างที่จะมีความละเอียดนะครับแล้วก็เรื่องของสามารถนำไปใช้นะครับงานกับสตาร์ทอัพหรือบริษัทขนาดเล็กได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วการที่บริษัทขนาดเล็กหรือสตาร์ทอัพเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีเงินนะครับหรือว่าต้นทุนที่มหาศาลที่จะไปลงทุนกับการใช้ motion capture ที่เป็นห้องขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีการลงทุนหลายล้านบาทได้นะครับเราก็จึงต้องมีการบรรยายนะครับในเรื่องของการใช้ motion capture อย่างง่ายนะครับแล้วก็เราก็จะแนะนำเครื่องมือนะครับที่ต้องมีก็คือคอมพิวเตอร์นะครับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ PC ที่เรามีนะครับเราก็ต้องเลือกใช้นิดนึงนะครับเรื่องของPC ที่มี performance ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับแล้วก็มีพอร์ต USB 3นะครับซึ่งมีสีน้ำเงินนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะจำเป็นเพราะเนื่องจากว่าตัวกล้อง Kinex นะครับเวอร์ชัน2เนี่ยมันจะใช้ได้แต่เฉพาะตัวพอร์ต USB 3 เท่านั้นนะครับซึ่งมีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลค่อนข้างที่จะสูงนะครับจากนั้นแล้วเราก็ลงนะครับ Windows 10นะครับก็คือ Microsoft Windows 10 นั่นเองนะครับแล้วก็เราก็จะต้องมี Kinex เวอร์ชัน2นะครับซึ่งเป็นของบริษัท Microsoft เหมือนกันนะครับซึ่งแล้วก็จะมีสายสัญญาณที่ต่อเข้าตัว PC นะครับโดยปกติแล้วตัว Kinex เวอร์ชัน2นะครับมีมันจะใช้กับตัวเครื่องเล่นนะครับมันจะใช้กับตัวเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเกมนะครับซึ่งพอร์ตมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะไม่สามารถนำพอร์ตมาต่อเข้ากับ PC โดยตรงได้นะครับซึ่งเราจะต้องมีสายสัญญาณในการเปลี่ยนสายสัญญาณจากตัวพอร์ตที่จะเสียบเข้าตัวเครื่องเล่นเกมกลายเป็นพอร์ตที่เป็นพอร์ต USB นะครับเพื่อที่จะต่อเข้ากับ USB 3 นั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องการอีกนิดนึงก็คือเรื่องของพื้นที่การทำงานนะครับก็คือค่อนข้างที่จะมี Space นะครับสำหรับในการเดินในการเข้าใกล้ๆได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะต้องใช้ความลึกนะครับความตื้นความใกล้ไกลนะครับมิติต่างๆนั่นเองขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ motion capture นั่นเองนะครับก็คือต่อสายเคเบิลทั้งหมดนะครับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับที่เรามีอยู่นะครับจากนั้นก็ดาวน์โหลด Kinex for Windows SDK 2.0 ขึ้นมานะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับทำการดาวน์โหลดนะครับ plug in นะครับสำหรับตัวเชื่อมต่อ Blender นะครับตัว Cinema 4D นะครับ Maya นะครับซึ่งตัว Blender นะครับCinema 4D Maya นี้ก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับที่สำหรับใช้ในการ
สร้างนะครับหรือว่าเก็บค่าต่างๆของตัวพวก motion ด้วยนะครับแล้วก็ตัว 3D นะครับขั้นตอนการเตรียมmotion capture นะครับก็คือการติดตั้ง Kinex นะครับ SDK นะครับพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รันเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับสถานะว่ามันได้ทำการลิงก์นะครับตัวกล้องและก็ตัวคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันหรือไม่นะครับสามารถที่จะส่งผ่านข้อมูลได้หรือไม่นะครับเปิด Microsoft Kinect Studio ขึ้นมานะครับแล้วก็คลิก Connect นะครับเพื่อที่จะดูว่ามันสามารถที่จะจับตัวกระดูกนะครับกระดูกที่วางแต่ละส่วนของตัวร่างกายของคนนะครับได้หรือไม่นะครับตรวจสอบการคลิกนะครับปุ่ม motion 2D view นะครับเพื่อดูการทำงานต่างๆนะครับตามรูปนี้นะครับก็คือเป็นรูปตัว motion 2D view นะครับก็จะเห็นว่าบริเวณมือก็จะเป็นสีแดงนะครับกลมๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าจะมีเห็นตัวโครงกระดูกต่างๆนะครับก็คือเป็นโครงต่างๆที่วางไว้นะครับจะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเห็นความลึกความใกล้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นถ้าหากว่าอยู่ไกลก็จะเป็นสีเขียวนะครับอยู่กลางก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับอยู่ในโซนที่เห็นได้นะครับแล้วก็ตัวโครงกระดูกนะครับก็จะอยู่เป็นสีแดงให้เห็นนะครับการแมปโครงกระดูกนะครับพอเราติดตั้งนะครับโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับที่เรากล่าวมาเรียบร้อยแล้วให้เราติดตั้งนะครับdelete code นะครับจากนั้นก็จะมีว่าให้เราเปิดนะครับ nimate ขึ้นมานะครับทำการ drop นะครับลงไปนะครับเพราะว่าตรวจสอบนะครับเราดูที่ภาพทางด้านซ้ายมือนะครับภาพทางด้านซ้ายมือปุ๊บเราก็ทำการนะครับติ๊กให้หมดเลยนะครับยกเว้นแต่ตัวว่า fresh นะครับ install นี้ไม่ต้องนะครับเพราะอันนี้พอดีว่าภาพนี้เราได้ทำการ install แล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กด next ไปนะครับจากนั้นก็จะเห็นว่าตัวโครงกระดูกนะครับก็จะกล้องมันก็จะกระโดดนะครับก็คือจริงๆแล้วมันจะวิ่งไปวิ่งมานั่นเองนะครับก็คือตัวโครงกระดูกมันจะไปแมปเข้ากับตัวคนนะครับจะเห็นว่าภาพทางด้านขวามือนะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะของโครงกระดูกขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวคนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือตัวสีเขียวนะครับตอนนี้ก็ยังไม่แมทกันอยู่นะครับแล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับสำหรับทำ 3D animation ขึ้นมานะครับก็แล้วแต่นะครับว่าผู้ใช้จะใช้อะไรนะครับตัว Blender Maya นะครับ 3D Max ก็สุดแล้วแต่นะครับแล้วเราก็จะดูลักษณะของการวางของโครงกระดูกนะครับลงไปว่าโครงกระดูกแต่ละโครงนะครับมีลักษณะการวางที่แตกต่างกันนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวคนนะครับก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วถ้าหากนำลักษณะของตัวไดโนเสาร์ไปนะครับก็จะมีหางนะครับเราก็จะมาดูเรื่องของการลิกการเคลื่อนที่ต่างๆของตัว 3D animation ด้วยนะครับแล้วเราก็ทำการเพิ่มนะครับเลเยอร์สำหรับการเคลื่อนไหวนะครับเป็นการเพิ่มตัว 3D นะครับเข้าไปเพื่อที่จะใส่การเคลื่อนไหวเลเยอร์ต่างๆเข้าไปนะครับซึ่งในนี้จะเห็นว่าทางภาพนะครับที่เป็นตัวอย่างก็จะเห็นเรื่องของการนำจอยต่างๆไปวางนะครับลักษณะการวางจอยลักษณะการวางตัวชิ้นนะครับตัวโครงกระดูกนะครับว่ามีเอวหรือไม่นะครับไม่มีเอวนะครับหรือว่ามีขานะครับมีแข้งมีข้อเท้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีข้อมือไหมอะไรพวกนี้นะครับก็คือมีลักษณะการวางให้เป็นเลเยอร์นะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการที่เราจะทำการmanage นะครับจากนั้นก็ทำการปรับแต่งนะครับรายละเอียดต่างๆที่เกินความจำเป็นนะครับบางครั้งอย่างที่ผมเรียนว่าตัวข้อมือนะครับนิ้วมือนะครับหรือว่านิ้วเท้าอะไรพวกนี้นะครับก็คือบางครั้งนะครับก็คือเวลาเราเก็บมาเนี่ยมันเก็บมาไม่ครบนะครับก็ถ้าเกิดว่าในการใช้งานจริงๆเราไม่ได้ใช้นะครับส่วนนั้นก็จะให้ ignore ไปเลยนะครับก็คือทำการตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ